าวนี้นินมีถ่ายงานนะคะลงในเพจ Necklace Secret ทำงานกับข้าวสวยเช่นเคยตอนนี้อยู่ที่สตูดิโอสวยมากสตูดิโอเป็นแนวแบบอพาร์ตเมนต์นิวยอร์กนะคะชื่อว่า Abbey Downtown Studioเตรียมมาถ่ายงานของอุปกรณ์ต่างๆก็คืออยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าขนมาเองทั้งหมดนะคะแล้วก็ในห้องนี้เขามีเหมือนแบบเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในนี้ให้ด้วยเป็นเต็นท์เลยแล้วก็ด้านนอกมีเป็นร้านกาแฟนะคะเก๋มากๆเดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มกินกันดีกว่าระหว่างรอข้าวสวยนินสั่งเป็นมอคค่าเย็นนะคะปกตินินจะไม่ทานกาแฟเลยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าต้องการ energy แล้วก็เห็นเวลาแบบเพื่อนๆกินกาแฟแล้วรู้สึกแบบตื่นสดชื่นเต็มตาเราก็เลยจัดมอคค่านะคะนินมองว่ามอคค่าเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับแบบคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟแบบนินเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้แรงเครื่องแป้งไม่มีกระจกให้สำหรับแบบแต่งหน้าทำผมนะคะนินก็ต้องตั้งมือถือแล้วก็ส่องแล้วก็ม้วนผมอยู่ตรงนี้ใช่ให้หนูเอาไปใส่แรกๆที่เกาหลีแล้วก็สุดเกาหลีตอนนี้นะคะก็คือถ่ายงานที่2แล้วนะเป็นงานขนมก็ต้องถ่ายให้เห็นแบบเนื้อข้างในข้าวสวยแล้วคือต้องค่อยๆแบบแกะออกมาเพื่อให้เนื้อมันไม่แตกทุกคนแกะจะอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าไม่ได้มีเวลาเมาส์มอยผ่านกล้องเลยทุกครั้งที่นินทำงานอะแล้วตั้งใจว่าจะเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากทุกคนก็คือไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าเรามัวแต่ถ่ายงานนะคะช่วงบ่ายเนี่ยนินต้องรีบกลับมาที่บ้านนะคะเพื่อมาเซตอัพระบบเพราะนินกำลังจะวางขาย Black Project แล้วนะทุกคนอากาศวันนี้คือฟ้ามืดมัวหม่นมากแล้วตั้งแต่เช้าวันนินคือยังไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งเข้าใจว่าพอเราต้องแบบมาทำแบรนด์อะไรเงี้ยความรับผิดชอบมันมีมากขึ้นด้วยนะคะแล้วด้วยความที่นินไม่ได้มีทีมงานยังไม่ได้จ้างแอดมินจ้างผู้ช่วยหรืออะไรเงี้ยสำหรับการทำ Black Project ก็จะเป็นนินที่หัวหมุนทำคนเดียวก็ต้องรับผิดชอบทำทุกอย่างคนเดียวนะคะก็เลยคิดว่าจะเปิดรับสมัครผู้ช่วยแล้วทุกคนก็เดี๋ยวนินจะลงเขาเรียกอะไรนะประกาศแล้วก็แจ้งคุณสมบัติที่ต้องการอีกทีนึงนะคะแอดมินก็ต้องการปกติจะไม่ได้แบบนั่งทำงานในลุคหน้าตาแบบนี้นะทุกคนก็เห็นว่าหน้านี่จะสดมันเมื่อทำงานอยู่เนาะแต่ว่าวันนี้ไปถ่ายงานมาก็เลยสวยนิดนึงตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่มีเวลาว่างเพราะว่าตอนนี้ทางทีมงานจากคลังสินค้ากำลังเซตอัพระบบอยู่นินมีช่วงเวลาว่างตรงนี้นิดหน่อยนินก็จะตัดต่อวิดีโอ Reels นะคะนิกก็โทรมาอีกหลายอย่างเกินสวัสดีค่ะก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าระหว่างรอทางทีมงานคลังสินค้าเสร็จระบบนะคะนี่ก็ตัดต่อวิดีโอ Reels นะคะที่ลูกค้าถ่ายอินสินค้าเข้ามาอย่างทำอยู่คนเดียวข้าวก็ยังไม่ได้กินสั่งข้าวด้วยไปเลยดีกว่าข้าวมื้อแรกมาแล้วทุกคนนินสั่งเป็นต้มยำเห็ดน้ำข้นกับข้าวกะเพราเนื้อหน่อไม้ไข่ดาวน่ากินมากหิวมากช่วยด้วยมือสั่นเวอร์แกะใส่จานกันต้มยำมันคือเลิศมากต้มยำแบบน้ำข้นจริงไม่ตอแหลยิ่งรีบยิ่งช้าที่แท้จริง
ถ้าเพื่อนๆมีงานที่จะต้องทำให้เสร็จแล้วก็ต้องกินข้าวไปด้วยเพื่อนๆจะจัดการเวลายังไง 1. ตั้งใจกินข้าวให้เสร็จแล้วรีบไปทำงานหรือกินข้าวไปด้วยทำงานไปด้วยอันนี้อยากรู้ไม่ได้ทดสอบจิตวิทยาอะไรแต่แบบอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่ถ้าต้องประสบปัญหาแบบนี้จะทำยังไงนะคะถ้าส่วนใหญ่นี่นะจะเป็นประเภทแบบกินไปด้วยเราทำงานไปด้วยเว้ยแต่อย่างของนิกอย่างเงี้ยเวลาเขากินข้าวเขาจะกินจริงๆเขาไม่เล่นมือถือไม่ดูอะไรไม่ทำอะไรร่วมกับการกินข้าวเลยเขาจะกินให้เสร็จภายใน1 นาทีนี้กินข้าวเสร็จแล้วอะเพราะว่าชีเคยเป็นแบบมารีนมาก่อนเป็นนาวิกโยธินเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรเขาจะมีระบบระเบียบมากเว้ยทุกคนคะเช้าวันนี้ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10:51 นาทีนะคะซึ่ง 11 โมงตรงนินจะปล่อยขาย Black Project 001 แล้วค่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองเวอร์ก็ตอนนี้นี่กำลังรอกดปุ่มออนไลน์เท่านั้นเวลา 11 โมงตรงออนไลน์ปุ๊บทุกคนได้ช้อปปิ้งกันแล้วคิดดูว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มคิดจะทำแบรนด์อะออกแบบต่างๆด้วยตัวเองดีลกับโรงงานตบตีกับโรงงานต่างๆทุกอย่างกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนแต่พอมาถึงตอนนี้แล้วมันแบบมันหายเหนื่อยไปหมดเลยอะคือนินไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าจะขายดีหรือขายได้เยอะแต่การที่เราได้ตัดสินใจทำมันลงไปแล้วอะแล้วมันออกมาเป็นชิ้นเป็นรูปเป็นร่างนินก็รู้สึกว่านินประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเอาชนะใจตัวเองได้แล้วจากคนที่ไม่เคยคิดจะทำธุรกิจเลยเว้ยเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งหรือว่าช่ำชองด้านนี้แต่ทำได้จนมีโปรดักต์วางขายใน Lazada แล้วอะทุกคนทำมาได้ถึงขนาดเนี้ยก็เพราะคำแนะนำจากเพื่อนๆที่เขาทำธุรกิจกันมาก่อนหน้านี้นะ10:53แล้วขอ10:55แล้วจะแบบกดเลยได้ละทุกคนจิบน้ำส้มรอวินาทีการวางขายสินค้าตื่นเต้นว่ะกดออนไลน์ไว้แล้วกด5 นาทีก่อน11 โมงด้วยเผื่อแบบมีปัญหาค่ะตกบกพร่องตอนนี้ขออนุญาตเช็คระบบแบบรัวๆว่ามันโปรดักต์ขึ้นมาแล้วโปรดักต์ขึ้นมาบนหน้าจอแล้วทุกคนดูหน้าเว็บคร่าวๆของ Lazada ค่ะเข้าไปก็อย่างนี้เลื่อนมาเพิ่งจะมีโปรดักต์เดียวนะคะก็ในอนาคตจะมีโปรดักต์ตัวต่อไปอีกแน่นอนนะคะ159 บาทเป็นราคาเปิดตัวนะคะทุกคนราคาจริงอยู่ที่199 บาทก็นินมองว่าอาจจะเป็นราคานี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะออเดอร์กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆเฮ้ยตื่นเต้นอะแบบเราไม่เคยจริงจังกับการเนี่ยอันนี้คือเสียงแจ้งเตือนว่าแบบมีออเดอร์เข้าเฮ้ยดังอีกแล้วเสียงสวรรค์มาค่ะมาเรื่อยๆเอาอีกมาเลิศมาเรื่อยๆมาอีกค่ะเอาอีกอย่าไปยอมแพ้เด้งอีกเด้งได้อีกมาเรื่อยๆชอบมากเอาอีกเด้งมาเลยมาค่ะรัวๆวันนี้ได้ฉันจะยอมปกติจะรำคาญเสียงอะไรแบบนี้มากแต่วันนี้จะเปิดฟังเสียงนี้ทั้งวันทุกคนอาจจะงงว่าอยู่ดีทำไมเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้นินมีถ่ายงานซ่อมส่งลูกค้านะคะถ่ายรูปตกหล่นไปนิดนึงก็เลยต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนกับวันที่ไปถ่ายงานกับข้าวสวยนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปส่งซ่อมลูกค้าแล้วก็ตอนนี้เริ่มหิวก็เลยจะกินเบเกิลที่เหลือจากเมื่อเช้านะคะกับนินชงชานมวันที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษไปย้อนดูร็อกตัวเองเก่าๆก่อนหน้านี้เธอคือทั้งเครียดทั้งแบบมีความท้อแท้ในใจมีความแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะทำอะไรยังไงลำดับอะไรก่อนกันนะคะแต่ว่าพอมาถึงวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งอ่ะเหมือนแบบได้คลอดลูกออกมาสักทีนะคะตอนนี้ก็คือแค่เราเลี้ยงดูลูกให้มันเติบโตขึ้นกินกันอร่อยตอนนี้นะคะเน้นเช็คสต็อกคือเน้นสต็อกของ 1,000 ชิ้น
ตอนแรกก็คิดว่า 1,000 ชิ้นอะเยอะมากๆสำหรับนินแล้วนะคะเพราะว่านินไม่เคยแบบขายของจริงจังมาก่อนแล้วก็กลัวการที่แบบว่าถ้าเราออเดอร์ของสต็อกของเยอะๆกลัวจะขายไม่ได้ก็เลยเริ่มต้นที่ 1,000 ชิ้นซึ่งก็รู้สึกว่าเยอะมากๆแล้วนะแต่วันนี้ขายไปแล้วอะ400 ชิ้นแล้วนะคะวันนี้นินมีไปบรันช์กับน้องเนิร์สนะคะซึ่งเดี๋ยวดิจะพาไปดูว่าร้านบรันช์ร้านโปรดของนินคือร้านอะไรนะคะชอบร้านนี้มากอร่อยมากแล้วเสร็จจากนั้นนะคะนินก็จะไปทำงานต่อที่ห้องน้องเนิร์สนะคะมีถ่ายรีวิวนิดหน่อยซึ่งต้องการแบบห้องที่ขาวๆคลีนๆก็เลยจะไปห้องน้องเนิร์สนะคะห้องนินก็คือแบบเป็นเทามืดมนก็เลยจะไปใช้ห้องน้องเนิร์สหน่อยนะแต่ว่าก็เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะไม่ต้องไปยืมห้องน้องเนิร์สแล้วเพราะว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่เดียวกับน้องเนิร์สเลยนัดน้องเที่ยงตรงซึ่งตอนนี้ก็คือ 11:30 แล้ว มาดูว่าดิฉันพกอะไรไปบ้างนี่นะคะกระเป๋าที่นินใช้แบบไปทำงานหรือว่าไปถ่ายงานประจำก็จะเป็นของยี่ห้อแบรนด์ Move เลยเป็นใบแบบเล็กพกพาง่ายนะคะอันนี้ก็คือใส่ของครบเลยกล้องถ่ายรูปอุปกรณ์ถ่ายนั่นนี่คอมพิวเตอร์เสื้อผ้าที่จะใช้ถ่ายงานรีวิวนะคะก็ใส่แบบนี้เราไม่ต้องห่อพลังก็ลากไปได้เลยก่อนที่จะไปหาน้องเนิร์สคือนินจะต้องขนกล่องพวกนี้นะคะลงไปข้างล่างเพื่อที่รอให้ขนส่งมารับอันนี้คือกล่องสุ่มนะคะจากที่เพื่อนๆไปเอฟกันในนินสไตล์นะเป็นเสื้อผ้าที่นินใส่เองก็นินจะทำเป็นกล่องสุ่มแบบทุกเดือนแบบนี้นะคะเอามาแบ่งความสวยต่อเพื่อนๆเราก็เข้าไปดูกันได้ที่นินสไตล์นะคะขออนุญาตไปขนกล่องก่อนเซลจังเลยว่าชุดทานข้าวอุ้ยเก่งใจน้องข้างๆด้วย